คือด้วยความที่จริงๆแล้วอย่างโยบีก็คือชื่อแฟนคลับอะค่ะโยบีเขาค่อนข้างที่จะแบบรักหนูมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากใช้วันเกิดนี้ให้เวลาเต็มที่กับโยบีที่คือทุกปีนี่ที่จัดมา3 ปีนี้ปีที่3ก็ไม่เคยมีเกสเลยใช่ถ้าต่อสัญญาหรือมีค่ายล็อตเนี้ยค่ะก็ค่อนข้างเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆของเราแล้วก็รวมถึงเราไม่รู้ว่าเราคุมคุณภาพอะไรได้เท่าไหนหรือว่าเรามีสิทธิ์เลือกอะไรได้เท่าไหนรวมถึงทัศนคติบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เป็นห่วงแฟนคลับเราด้วยว่าโอเคแบบต่อไปเราจะไปเวไหนเพื่อป้องกันความรู้สึกเขาให้ได้มากที่สุดค่ะคือจริงๆมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ในมนุษย์แบบมวลมนุษย์อะเนาะซึ่งทุกคนมีการเติบโตที่แตกต่างกันแล้วก็มีความคิดที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่เคยตอบไปหลายๆครั้งคือโยแบ่งเป็น2เรื่องก็คือเรื่องที่เราควบคุมได้กับเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ในเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้หรือกับคนที่เขาอคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพูดไปอธิบายไปเราสิ่งที่เราจะได้มันก็คือเจ็บคอเฉยๆเพราะเขาไม่ได้จะเข้าใจอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราคอนโทรลได้คือตัวเราเองแล้วก็ใครที่เขาติเพื่อก่อแล้วเขาต้องการคำอธิบายจริงๆเรายินดีที่จะทำสิ่งนั้นอยู่แล้วค่ะก็เลยไม่ได้คิดมากอะไรเท่าไหร่กับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องค่ะวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาบอกกับแฟนๆใน Entertain ใช่ไหมครับวันนี้ค่ะใช่ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีThe Luna Luster Yoko Appassara Birthday Fan Meet ค่ะจัดขึ้นวันที่25 กรกฎาคมค่ะกดบัตรวันที่27 มิถุนายนค่ะตอนนี้ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะว่ามัน70%แล้วค่ะอืมแล้วตอนนี้เราเหลืออะไรบ้าง30%เนี่ยเตรียมความพร้อมที่เหลือค่ะแบบเตรียมตัวเองเตรียมใจให้พร้อมทำไมต้องเตรียมใจคะเพราะว่าตื่นเต้นค่ะ เออ มันมีอะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในงานค่อนข้างเยอะค่ะกับครั้งนี้มันมีความพิเศษที่จะเตรียมเสิร์ฟแฟนๆยังไงบ้างเรียกได้ว่ามีความใกล้ชิดมากขึ้นกว่าทุกปีที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีที่3เนอะที่จัดแล้วก็เรื่องโชว์เพอร์ฟอร์มก็คือไม่ตกเหมือนเดิมค่ะแล้วแต่ว่าที่เพิ่มมามากขึ้นคือความใกล้ชิดค่ะเรื่องของเพอร์ฟอร์มก่อนเพอร์ฟอร์แมนซ์เราต้องการจะเสิร์ฟอะไรบ้างคะปีนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวของตัวเองสุดๆใช่จะมีแบบว่าถ้าทุกคนได้ฟังหรือว่าได้เห็นน่ะก็จะรู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นตัวโยโกะมากๆเลยจะขายเซ็กซี่หรอเฮ้ยมันจะเป็นยังไงล่ะไม่สปอยด้วยนะไม่สปอยไม่ได้มีหลายแนวไหมอาจจะมีหวานซ่อนเปรี้ยวเซ็กซี่หรือว่าเรียบร้อยผสมกันไหมอย่าว่าผสมกันใช่หลากหลายไม่ได้มีโชว์เดียวเอ้ยความยาวโชว์ประมาณเท่าไหร่คะเรากางไว้24ชั่วโมงสุดๆก็2 วันใช่ใน1 วันเราทำไป48 ชั่วโมงมีแค่24ชั่วโมงเนาะ1 วันแปลว่าเราอัดแน่นอยู่แล้วอันนี้ใช่ค่ะในเรื่องของเกสนะแขกรับเชิญเป็นยังไงบ้างคะ เรียกได้ว่าไม่มีค่ะโอเคเพราะว่าเราเป็นวันเกิดเราเนาะใช่คือด้วยความที่จริงๆแล้วอย่างโยบีก็คือชื่อแฟนคลับอะค่ะโยบีเขาค่อนข้างที่จะแบบรักหนูมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากใช้วันเกิดนี้ให้เวลาเต็มที่กับโยบีที่คือทุกปีนี่ที่จัดมา3 ปีนี้ปีที่3ก็ไม่เคยมีเกสเลยใช่ที่ผ่านมาค่ะมันมีความสุขยังไงบ้างครับกับการที่เราได้อยู่กับแฟนๆในวันเกิดของเรารู้สึกวันสำคัญคือปกติแล้ววันสำคัญของเราอะเราก็จะอยู่กับที่บ้านหรือไม่ก็อยู่คนเดียวหรือไม่บางทีก็หลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอตั้งแต่มีพวกเขาเข้ามาในชีวิตตั้งแต่มีแฟนดอมมาค่ะแบบโยบีเข้ามาก็รู้สึกว่าวันเกิดเราสำคัญขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมีคนที่ดีใจที่เราเกิดมาขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีแรงในการทำงานยังไงบ้างคะค่อนข้างจะมีกำลังใจในการทำงานแล้วก็สร้างผลงานที่ดีมากๆค่ะรู้สึกว่าเป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนใหญ่ในชีวิตค่ะกับครั้งนี้ค่ะเราคิดว่ายังไงบ้างเราอาจจะทำให้เขาแบบไม่ผิดหวังแม้แต่นิดเดียวจะพยายามทำให้ไม่ผิดหวังค่ะพี่กดดันไปปะนิดหนึ่งก็คือทุกคนจะได้รับความสุขไปแน่นอนแน่นอนค่ะเราจะจัดในวันไหนนะคะจัดวันที่25 กรกฎาคมค่ะ25กรกฎาคมเลยใช่แต่จริงๆหนูเกิด19 กรกฎาคมแต่ว่าจัดทีหลังได้ไม่เป็นไรใช่จัดทีหลังได้ไม่เป็นไรที่ไหนนะคะที่ฟินิกซ์ฮอลล์ค่ะฟินิกซ์ฮอลล์เราจุคนได้มากแค่ไหนอะประมาณ300 คนค่ะแค่300 คนเองเหรอเราเพิ่งออกมาดูแลตัวเองเราก็จะแบบจัดเซฟๆก่อนไม่มีความวุ่นวายในการเตรียมงานยังไงบ้างคะกับการที่เราอยู่คนเดียวแล้วก็เรามาจัดงานที่ใหญ่ขนาดนี้จริงๆโชคดีด้วยพอดีมีผู้จัดเขา
น่าจะเอ็นดูมาซัพพอร์ตก็เลยบอกว่าแบบน้องโยเดี๋ยวพี่จัดอันนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาช่วยเพราะว่าค่อนข้างจะกระทันหันมากๆเหมือนออกมาดูแลตัวเองไม่กี่เดือนก็แบบอ้าวลืมว่ามีวันเกิดเราต้องจัดวันเกิดก็แบบจัดยังไงล่ะแล้วพอดีมีแบบว่าผู้ใหญ่เขาก็ติดต่อมาพอดีว่าโอเคสนใจจะจัดแบบเบอร์ธเดย์แฟนมีตนะแล้วก็โอเคโล่งใจมีคนแบบมาช่วยเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยไปได้เยอะอยู่ค่ะ เราโชคดีไหมคะที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์เราและคนหลายๆคนรักเรา คิดว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆค่ะที่แบบว่าออกมาแล้วก็เหมือนมีคนเอ็นดูเยอะมีคนมาให้คำปรึกษาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเปรียบความรักที่หลายๆคนมอบให้อาจจะเป็นแฟนๆก็ได้ค่ะ เปรียบความรักของแฟนๆเป็นอะไรคะ นี่คือสิ่งที่ตอบคำถามแบบได้ยากมากเพราะว่าหนูเจอคำถามเนี้ยเยอะมากแล้วโยก็จะตอบเหมือนเดิมว่ามันไม่มีคำไหนหรือไม่มีสิ่งไหนที่สามารถประเมินค่าความรักที่แฟนคลับมีให้โยได้เลย ใช่ก็จะพูดตลอดว่าไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่าแบบขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเปรียบไม่ได้อะไม่รู้จะเปรียบกับอะไร ที่ผ่านมาเวลาเรา เวลาเราอยู่ในจุดหนึ่งที่อาจจะไม่โอเคแฟนๆเขาจะแสดงออกยังไงบ้างคะที่เรารู้สึกได้ เอ่อแฟนๆจะแบบว่าค่อนข้างจะเป็นห่วงเป็นห่วงแบบหนักหน่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเอ่อให้กำลังใจส่งจดหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เขามาโอบอุ้มเรารู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกเหมือนโดนปกป้องอยู่รู้สึกเหมือนว่าเราเหมือนเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้โยค่อนข้างจะปกป้องตัวเองมากๆเพราะว่าเริ่มรู้สึกตัวว่าโอเคแบบ ถ้าเราไม่ปกป้องตัวเองเราจะปกป้องคนที่เรารักไม่ได้เลยนะซึ่งก็คือแฟนๆอะไรเงี้ยแล้วก็ห่วงเขาด้วยเพราะว่าเหมือนจริงๆแล้วการที่เขามาเป็นแฟนคลับเราอะค่ะมันก็คือการที่เขาหาความสุขด้วยอะค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราทำให้เขาเป็นห่วงเรื่อยๆเราก็จะรู้สึกว่าแล้วเขามีความสุขไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แปลว่าบทเรียนที่ได้คือเราต้องเข้มแข็งเพื่อแฟนด้วยค่ะแต่ว่าคือโชคดีที่โยบี้เขาไม่ได้ทำให้โยรู้สึกว่าโยจะต้องแบบเข้มแข็งหรือว่าเก่งตลอดเวลามันเป็นความรักที่โยรู้สึกปลอดภัยแล้วก็รู้สึกว่าเราอ่อนแอได้เพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งมันก็คือแบบ human being เท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเสียใจเรารู้สึกได้แต่เพียงแต่ว่าเราต้องมีระบบการจัดการที่ดีแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ๆทุกวันนี้มีความสุขดีไหมคะ ค่อนข้างมีความสุขค่ะ ความสุขของเราคืออะไร ความสุขของเราเหรอ ความสุขของเราคือแทบจะเป็นทุกอย่างในชีวิตในenvironment ของเราเลย ทั้งแบบการที่เราเกิดมา การที่เราได้เจอแฟนคลับ การที่เรามีคนที่ดี การที่เรามีงานที่ดี หรือว่าการที่เรามีใจที่สงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราก็ฝึกจิตฝึกใจให้สงบ หรือว่าเราต้องแบบเลี่ยงจากการท็อกซิกยังไงบ้าง แต่ละวันอะ คือจริงๆมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่ในมนุษย์แบบมวลมนุษย์อะเนาะซึ่งทุกคนมีการเติบโตที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความคิดที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่เคยตอบไปหลายๆครั้งคือโยแบ่งเป็น2เรื่องก็คือเรื่องที่เราควบคุมได้กับเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ ในเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้หรือกับคนที่เขาอคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพูดไปอธิบายไปเราสิ่งที่เราจะได้มันก็คือเจ็บคอเฉยๆเพราะเขาไม่ได้จะเข้าใจอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราคอนโทรลได้คือตัวเราเองแล้วก็ใครที่เขาติเพื่อก่อแล้วเขาต้องการคำอธิบายจริงๆเรายินดีที่จะทำสิ่งนั้นอยู่แล้วค่ะก็เลยไม่ได้คิดมากอะไรเท่าไหร่กับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องค่ะ กับบางทีที่เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนี่แหละมันอาจจะหนักข้อขึ้นทุกวัน เราเคยคิดไหมคะว่าจะใช้กฎหมายมาเป็นตัวช่วยแก้ปัญหาอีกทางหนึ่ง ไม่ได้เรียกว่าเคยคิดเรียกว่าทำไปแล้ว ทำไปแล้วด้วย ใช่ใช่คือเหมือนที่บ้านโยก็เป็นนักกฎหมายด้วยค่ะใช่ทีนี้ก็คือเราให้คำสำคัญกับกฎของมนุษย์อยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆโลกเรามันก็จะต้องมีกฎที่ต้องใช้ร่วมกันนะคะเพราะว่าเราเป็นสัตว์สังคมเนาะเราก็ต้องมีกฎในการอยู่ดำรงชีวิตในสังคมอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้แบบมีวิธีจัดการอื่นได้ดีเท่ากับกฎหมายค่ะ เราเคยใช้ไปแล้วและห้ามปรามเหตุการณ์นั้นไม่ให้เกิดขึ้นได้อีกไหมคะ ดีขึ้นค่ะเรียกได้ว่าดีขึ้นแต่ถามว่ามีอะไรที่ยังเข้ามาไหมก็มีบ้างตามปกติ ซึ่งหนูก็เห็นว่ามันก็หลายๆคนก็โดนเหมือนกันไม่ใช่แค่เราคนเดียวอะค่ะ มันทำให้เราจิตใจเราดีขึ้นไหมคะการที่ไม่อ่านคอมเมนต์ มันจะอ่านหรือไม่อ่านเดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอยู่ที่การจัดการความคิดมากกว่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของการแยกตัวมาทำเป็นอิสระ ตอนนี้ค่ะกำลังดูค่ายอยู่ค่ายแบบไหนคะที่จะถูกใจพี่โย ก็ขอบคุณทุกโอกาสมากๆที่เข้ามาค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงแบบ
ตัดสินใจหลาย ๆ อย่างอยู่ค่ะ ก็อยากดูคือจริง ๆ เราแค่อยากให้มั่นใจที่สุดมากกว่า เพราะว่าเราก็เป็นห่วงความรู้สึกแฟน ๆ ด้วย ขออนุญาตถามครับมีค่ายใหญ่เข้ามาติดต่อไหม มีบ้างค่ะ ค่ายตึกฟ้าตึกส้มอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ ไม่บอกเหรอคะ ไม่รู้ แต่ว่าเราต้องใช้เวลากับตรงนี้นานไหมคะกับการที่จะคิดว่าอะไรที่จะโดนใจเรา ให้เวลามันไหม คิดว่าใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่ามันก็ปีนี้เรา25มันก็ถ้าต่อสัญญาหรือมีค่ายล็อตเนี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ของเรา แล้วก็รวมถึงเราไม่รู้ว่าเราคุมคุณภาพอะไรได้เท่าไหน หรือว่าเรามีสิทธิ์เลือกอะไรได้เท่าไหน รวมถึงทัศนคติบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เป็นห่วงแฟนคลับเราด้วยว่าโอเคแบบต่อไปเราจะไปเวไหนเพื่อป้องกันความรู้สึกเขาให้ได้มากที่สุดค่ะ หรือว่าการที่เราอยู่ตรงนี้และทำได้ดีมากเราก็จะไม่มีค่าย มีสิทธิ์ไหมคะ คิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ว้ายอาจจะตั้งเป็นโยโกะเอนเตอร์เทนเมนต์ ได้ไหม ก็มีสิทธิ์ทุกอย่างมีสิทธิ์ ไม่อยากแบบปิดโอกาสตัวเอง แต่ว่าถ้ามีคอมพานีหรือเอเจนซี่ไหนที่เรารู้สึกว่าโอเคเราคุยกันได้ ก็อาจจะมีสิทธิ์เหมือนกัน หรือถ้าเราอาจจะทำอะไรเองก็มีสิทธิ์เหมือนกันใช่ ตอนนี้เปิดกว้าง ค่อนข้างค่ะ ค่ายใหญ่และระดับยักษ์ก็มาจีบได้เลย ได้ พี่โยไม่เลือกมากอยู่แล้ว แต่ว่าเลือกที่เหมาะสมกับเรา ใช่ค่ะ มันเหมือนแบบว่าเราไม่ได้คว้าโอกาสแบบอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยในบางอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราต้องดูด้วยว่าเราอยู่กับเขาได้นานไหม เรารับคอนดิชันอะไรกันได้ไหม เราต้องคุยให้แบบเคลียร์ตั้งแต่แรกด้วยค่ะ โอเคเป็นกำลังใจให้นะคะต่อไป